เตรียมเปิดตัวแท็บเล็ตเรือธงของ Xiaomi ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite เร็วๆนี้ในปีนี้ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนเรือธงจาก Xiaomi ที่เราได้เห็นเท่านั้นนะครับแต่ทั้งฝั่งของแท็บเล็ตก็เตรียมที่เปิดตัวด้วยชิปประมวลผลเรือธงรุ่นใหม่ด้วยกันครับโดยมีข้อมูลเผยออกมาจากบัญชีบน X ว่า Xiaomi แพดรุ่นใหม่จะใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ด้วยครับตามข้อมูลระบุว่า Xiaomi กำลังพัฒนาแท็บเล็ตระดับเรือธงอย่างแท้จริงในปีนี้โดยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในปีนี้แน่นอนครับแต่สเปคอื่นก็ยังไม่มีรายงานออกมาว่าจะมีอะไรบ้างนะครับรวมถึงดีไซน์ก็ยังไม่มีออกมาเช่นกันครับแต่ถ้าดูแท็บเล็ตตัวท็อปๆของแบรนด์แล้วในตอนนี้ก็น่าจะได้เห็นรุ่นหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่รวมถึงแรมที่ให้มาขั้นต่ำ8 กิกอาจจะให้มามากถึง12 กิกหรือ16 กิกเลยทีเดียวครับส่วนแบตเตอรี่ก็น่าจะอยู่ที่มากกว่า 10,000 มิลลิแอมป์ครับ